สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Group Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่อายากับพี่อ้อยเหมือนเดิมค่ะสำหรับ EP เนี้ยเราจะพูดถึงตัวค่ามัดจำตู้ก่อนละกัน เพราะเป็นคำถามที่ลูกค้าถามมาเหมือนกันว่าค่ามัดจำตู้เนี่ยคืออะไรแล้วต้องมีคนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างไปเชิญพี่อายาค่ะ คือเรื่องเงินแม่จับตู้นี่นะคะพอดีมีลูกค้าเขาตั้งคำถามขึ้นมา แล้วก็เขาก็ถามว่าถ้าสมมติว่าบริษัทที่ดำเนินการพิธีการศุลกากรถ้าเรือสมมติถ้ามี10ตู้เนี้ยแล้วดำเนินการพิธีการศุลกากรเขาถามว่าจะขอปันให้ใช้บริษัทขนส่งทั้งของเขาแล้วก็ของเราได้ไหมคงไม่มีปัญหาใช่ไหมก็มีการถกกันขึ้นมาว่ามันดูเหมือนไม่มีปัญหาแต่เป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่อย่างยกตัวอย่างนะคะในส่วนของสายการเดินเรือเวลาที่เขาจะปล่อยตู้ไปสมมติปล่อยให้คุณอ้อยก็ต้องบอกว่าถ้า10ตู้นี้เงินไม่จำตู้ละ 3,000 ก็ 30,000 ก็ต้องเอามาเก็บก่อนนะคะเงินก้อนนี้เนี่ยจะคืนได้ต่อเมื่อคุณอ้อยส่งเบอร์ตู้คืนไปแล้วก็ตรวจดูสภาพว่าไม่มีอะไรเสียหายอันนั้นทำได้เขาถึงจะคืนให้แต่ถ้าตรวจมาแล้วเสียหายเขาก็จะมาหักว่าตู้เบอร์นี้จะต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหากระทบกับเงินมัดจำนะคะในเงินมัดจำบางแห่งเขาก็จะใช้วิธีหักจากเงินตู้เสียหายก็จะหักจากเงินมัดจำแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคือเขาเรียกว่าเอาเงินที่จะต้องซ่อมเนี่ยไปจ่ายก่อนแล้วค่อยมารับเงินมาจำเป็นก้อนนะคะก็เลยมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราฐานะที่ผู้ประกอบการจะใช้รถขนส่งสัก2-3 แห่งขึ้นมาจะมีประเด็นไหมสำหรับในงานเดียวค่อนข้างจะคืออย่างนี้ค่ะพี่หนุ่มขอแทรกนิดนึงก็คือว่าเนื่องจากว่าใบมัดจำตู้เนี่ยเขาจะออกมาแค่ใบเดียวใช่ ถ้าเราใช้หลายปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราคงไม่สามารถที่จะสปลิตใบมัดจำตู้ได้นอกจากสปลิต BL นะคะตั้งแต่ต้นทางเลยเราต้องการแยก BL เป็น3ฉบับเสียม4ฉบับในกรณีของการสปลิต BL มันเป็นความเขาเรียกว่าสิ้นเปลืองถ้าเราพูดตามตรงเพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งก็มีการคุยกับทางผู้ประกอบการไปว่าใบมัดจำอันนี้เนี่ยการที่ต้องเป็นบริษัทใดบริษัทหนึ่งเก็บเพื่อที่ว่าถ้าใบนี้หายแล้วคนที่เก็บได้ถ้ารู้มันไปขึ้นเงินน่ะถ้าเผื่อสมมติว่ากรณีเราส่งตู้ไปวันนี้พอดี10ตู้ซึ่งก็ตรวจแล้วไม่มีอะไรวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็ทำเรื่องยื่นเงินนะเกิดเราลืมใบนี้ไปแล้วทิ้งช่วงไประยะเวลานานเผอิญใบนี้มันหายไปแล้วคนที่รู้เกิดเอาไปขึ้นเงินซึ่งประจวบเหมาะกับที่เคยมีติดตามแล้วก็ขอคืนเงินมันถึงประจวบเหมาะกับเวลาที่คืนถ้าเกิดใบนี้มันมาถึงปุ๊บบริษัทเรือก็จ่ายเงินคืนให้กับทางบริษัทไปเรื่องตัวนี้ต้องดูด้วยกับเดี๋ยวนี้นี่เนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าไม่สุจริตในวงการที่เกิดขึ้นเป็นบางแห่งเพราะฉะนั้นกลไกในการคืนเงินตัวนี้เนี่ยกับกลไกในการชำระในการวางเงินมาจำตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีว่ามาทั้งก้อนแล้วก็คืนทั้งก้อนให้ไปก็จะไม่มาย่างแยกว่า3ตู้มาคืน3ตู้ไป4ตู้มาคืน4ตู้ไปโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่หนูเท่ากับว่าที่อ้อยฟังดูคร่าวๆเนี่ยนะก็น่าจะเป็นประมาณที่ว่าถ้าใน1 BL เนี่ยมี10ตู้แล้วเราใช้3เจ้าในการขนส่งอันนี้เกิดความไม่สะดวกประเด็นที่1ก็คือใบมัดจำตู้มีแค่ใบเดียวนะคะหมายความว่าเวลาที่เจ้าหนึ่งเนี่ยเจ้ารถเจ้าหนึ่งเอา3ตู้ไปคืนละแล้วสายเรือเขาสำรวจความเสียหายก่อนเขาก็จะเก็บตัวเลขไว้จนกว่าอีก7ตู้ไปคืนครบเขาถึงจะรายงานความเสียหายเข้ามาขณะเดียวกันมันก็จะเป็นการยากในการบริหารจัดการว่าแต่ละเจ้าที่เอาตู้เข้าไปเนี่ยเอาไปส่งคืนเมื่อไหร่เพราะบางทีอย่าลืมนะคะมันมีค่า demurrage detention มันจะมีค่า detention เกิดขึ้นกรณีที่มีเหมือนกันที่ว่าที่ประสบการณ์ที่เคยเจอมาก็คือว่าเอารถตู้ว่างเนี่ยแหละค่ะไปรับบรรทุกนอกรอบแล้วกว่าจะกลับมาคืนเนี่ยก็จะโดนค่า detention ซึ่งทีเราไม่รู้เลยถ้าเราไม่ตามเราจะไม่รู้ว่าเจ้าไหนเป็นคนเอาไปด้วยซ้ำนะคะทีนี้ที่พี่หนูพูดมาตะกี้ก็คือว่าถ้าในส่วนของการออกใบประจำตู้มา1 ใบแล้วเนี่ย
ผู้นำเข้าต้องเป็นคนเก็บรักษาใบมัดจำตู้ใบนี้ไว้ถูกไหมคะค่ะ ถ้าเกิดกรณีว่าผู้นำเข้าจะบริหารจัดการเอง ค่ะ นั่นหมายความว่าเจ้าตัวจะต้องเก็บให้ดีที่สุด แล้วก็คอยติดตามแต่ละเจ้าว่ามันไปขึ้นคืนที่ไหนยังไง ค่ะ ค่ะ แล้วขอเสริมนิดนึงนะคะพี่หนู ค่ะ ในกรณีที่ว่าให้ทาง Ideal เนี่ยทำให้ครบลูปก็คือว่าตั้งแต่ที่ท่าเรือหรือท่าอากาศยานเนี่ยรถทุกคันของเราเนี่ยมีประกันภัยนะคะ แต่ละคันต่อเที่ยวต่อทริปก็คือ 200 ล้านบาทค่ะ เนื่องจากว่าของเรา Ideal เนี่ยเราทำโครงการใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันภัยของเราต้องทำไว้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเครื่องจักรหลวงลูกค้าหลาย ๆ เจ้านี่คือมูลค่ามากกว่า3 ล้าน 5 ล้านนะคะเดี๋ยวต้องพิจารณาดูตัวนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามที่ EP นี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ